Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดน่าสนใจจากหนังสือเล่มดัง Six Thinking Hats นะคะ ผู้เขียนก็คือเอ็ดเวิร์ด เดอโบโน คนที่คิดเรื่อง lateral thinking หรือว่าการคิดนอกกรอบนั่นเองค่ะ ครับผมซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแนวคิดเรื่องหมวก6 ใบเนี่ยคุณเดอโบโนเขามองว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ2,000 กว่าปีเลยนะครับ โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับและที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆนะครับแต่มันถูกเอาไปใช้จริงเยอะมากทั้งในองค์กรระดับโลกอย่าง Siemens IBM หรือแม้แต่ NASA ก็ใช้หรือเอาไปสอนเด็กเล็กๆก็มีครับใช้กันทั่วโลกเลย ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ ว่าทำไมมันถึงได้ทรงพลังขนาดนั้น งั้นวันนี้เรามาลองแกะกันดูนะคะว่าแก่นจริงๆของหมวก6 ใบเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงในการทำงานการประชุมอะไรพวกนี้ได้ยังไงบ้าง ได้เลยครับ คือหัวใจสำคัญของมันเลยนะ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด จากเดิมที่เราอาจจะคุ้นเคยกับการโต้เถียง หรืออาร์กิวเมนต์ที่แบบว่าต่างคนต่างก็พยายามเอาชนะกันด้วยเหตุผลของตัวเอง ค่ะ ก็เหมือนประชุมทั่วไปที่แบบเถียงกันไปมา ใช่ครับ แต่ Six Has เนี่ยเขาเสนอสิ่งที่เรียกว่าการคิดคู่ขนาน หรือ parallel thinking การคิดคู่ขนาน ครับ คือแทนที่จะหันหน้าเข้าหากันแล้วเถียงกันเนี่ย เราหันหน้าไปทางเดียวกัน มองไปที่ประเด็นเดียวกัน แล้วคิดไปในทิศทางเดียวกันณเวลานั้นๆ เหมือนกับว่าทุกคนกำลังสวมหมวกสีเดียวกันอยู่ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือคิดไปทีละด้าน ทีละมุมมองพร้อมๆกัน ไม่ใช่ปนกันไปหมด ถูกต้องครับ มันคือ one thing at a time คิดทีละอย่าง มันจะชัดเจนไม่สับสน งั้นเรามาดูหมวกแต่ละสีกันเลยดีกว่าไหมครับ ดีเลยค่ะ เริ่มที่สีอะไรก่อนดีคะ เริ่มที่หมวกขาวก่อนเลยครับ อันนี้ง่ายๆเลย เหมือนคอมพิวเตอร์ คือเน้นข้อมูล ข้อเท็จจริง ตัวเลข อะไรที่เป็นกลางๆ ไม่มีอคติ ไม่มีอารมณ์เข้ามาปน ค่ะ เหมือนใส่หมวกนักข่าวที่ต้องรายงานตามจริง ประมาณนั้นเลยครับ พอมาเป็นหมวกแดง อันนี้ตรงกันข้ามเลย เปิดพื้นที่ให้อารมณ์ ความรู้สึก สัญชาตญาณ หรือลังสังหรณ์ล้วนๆเลย อ้าว แล้วแบบนี้ต้องมีเหตุผลเหรอคะ ไม่ต้องเลยครับ หมวกแดงนี่คือพูดความรู้สึกออกมาได้เลย ไม่ต้องอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น น่าสนใจมากค่ะ ที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกด้วย แล้วสีอื่นล่ะคะ ต่อมาคือหมวกดำครับ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็อาจจะถูกใช้บ่อยที่สุดด้วยซ้ำ หมวกดำทำไมถึงสำคัญคะ เพราะมันคือหมวกแห่งความระมัดระวังครับ คือมองหาข้อควรระวัง จุดอ่อน ความเสี่ยง ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น เป็นการคิดเชิงตรรกะนะครับ แต่เน้นไปที่ด้านลบหรือด้านที่ต้องระวัง อ๋อ เหมือนเป็นฝ่ายค้านคอยตรวจทานหาจุดบกพร่อง คล้ายๆครับ แต่ไม่ใช่การค้านเพื่อค้านนะ แต่เป็นการค้านอย่างมีเหตุผลเพื่อให้รอบคอบที่สุด ทีนี้พอมีดำแล้วก็ต้องมีหมวกเหลือง สีเหลืองนี่ต้องเป็นด้านบวกแน่ๆเลย ใช่เลยครับ หมวกเหลืองคือการมองหาประโยชน์ คุณค่า ข้อดี ความเป็นไปได้ มองในแง่บวกแต่ก็ต้องมีเหตุผลรองรับด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่มองโลกสวยอย่างเดียว ค่ะ ก็คือมองบวกอย่างมีตรรกะ แล้วถ้าอยากได้ไอเดียใหม่ๆล่ะคะ ต้องใช้หมวกสีอะไร อันนั้นต้องหมวกเขียวครับ สีเขียวคือตัวแทนของความงอกเงย ความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆเลย อ๋อ หมวกเขียวคือใส่ตอนระดมสมองหาทางเลือกใหม่ ถูกต้องครับ หาไอเดียใหม่ วิธีการใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลง การคิดนอกกรอบแบบจริงๆจังๆ เกิดขึ้นตอนใส่หมวกเขียวนี่แหละครับ ๆ ครบ 5 สีแล้วเหลือสีสุดท้ายสีอะไรคะ สุดท้ายคือหมวกน้ำเงินครับ หมวกสีน้ำเงินนี่เปรียบเหมือนผู้คุมโครงวงออร์เคสตราหรือวัทยากรนะครับ ว่าทยากรยังไงคะ คือหมวกน้ำเงินจะไม่ได้คิดเนื้อหา แต่จะคอยควบคุมกระบวนการคิดทั้งหมด ว่าตอนนี้เราควรจะใช้หมวกสีอะไรลำดับต่อไปจะเป็นสีไหน
ใครควรพูดอะไร ตั้งเป้าหมาย สรุปภาพรวม จัดการให้การประชุมหรือการคิดเนี่ยมาดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมวกน้ำเงินเหมือนเป็นคนคุมเกม คอยกำกับภาพรวมทั้งหมด ใช่เลยครับ พอเราแยกวิธีคิดออกเป็น 6 แบบ ใช้ทีละแบบผ่านหมวกแต่ละสี มันก็ช่วยลดความสับสนได้เยอะเลย ค่ะ พอเห็นภาพรวมแล้วมันก็ดู make sense มากๆนะคะ แต่ทีนี้ในทางปฏิบัติจริงๆ ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีตัวอย่างที่น่าทึ่งมาก โอ้โห ใช่ครับ ผลลัพธ์เนี่ยบางทีก็เหลือเชื่อ อย่างเคสของบริษัท ABB นะครับ ปกติประชุมทีมที่อยู่คนละประเทศนี่ใช้เวลากันเป็นเดือน ๆ ค่ะ นึกภาพออกเลย ๆ พอเอา Six Hats ไปใช้นะครับ เขาลดเวลาประชุมเหลือแค่ 2 วัน ฮะ จากเป็นเดือนเหลือ2 วัน ทำได้ยังไงคะเนี่ย หรืออย่าง IBM เขาก็บอกว่าลดเวลาประชุมลงไปได้เหลือแค่ 1 ใน 4 ของเวลาเดิม หรือมีเคสหนึ่งของ Statoil Oil บริษัทน้ำมันที่เจอปัญหาใหญ่กับแท่นขุดเจาะ คือซับซ้อนมากแล้วก็เสียเงินเยอะมาก ค่ะ ปัญหาใหญ่เลย เขาใช้กรอบคิด Six Hats เนี่ยแหละครับ คุยกันแค่ 12 นาที แก้ปัญหานั้นได้ 12 นาที ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ อะไรที่ทำให้มันเวิร์กขนาดนั้นคะ อะไรคือกลไกเบื้องหลังคะ มีหลายปัจจัยนะครับ แต่ตัวสำคัญเลยคือการขจัดอัตตาอีโก้ออกไป คือพอเราพูดภายใต้บทบาทของหมวกสีนั้นๆน่ะ ความเห็นมันไม่ได้ผูกติดกับตัวเราโดยตรง อ๋อ เหมือนเราพูดในนามของหมวก ไม่ใช่ในนามของตัวเอง เช่น คนที่มองโลกในแง่ดีมากๆ ก็กล้าที่จะใส่หมวกดำเพื่อหาข้อเสีย หรือคนที่ระวังตัวมากๆ ก็ลองใส่หมวกเหลืองมองหาข้อดีดูบ้าง มันลดการปกป้องความคิดตัวเองลงไปเยอะเลยครับ ทำให้เปิดใจรับฟังกันมากขึ้น ลดการขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ถูกต้องครับ แล้วอีกอย่างคือพลังของการที่ทุกคนในที่นั้น หันสติปัญญาประสบการณ์ทั้งหมดไปในทิศทางเดียวกันพร้อมๆกันณขณะใดขณะหนึ่ง มันทำให้เกิดความชัดเจน clarity ลดความสับสนได้มาก ค่ะ และสุดท้ายคือความสะดวก convenience มันเป็นเครื่องมือที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เข้าใจง่าย เอาไปปรับใช้ได้เลย ไม่ว่าจะประชุมใหญ่ คิดคนเดียว หรือแม้แต่เขียนรายงานก็ยังเอาแนวคิดนี้ไปช่วยจัดระเบียบความคิดได้ ฟังดูเป็นเครื่องมือที่ทั้งส่งพลังแล้วก็ใช้ได้จริงมากๆเลยนะคะ การคุยวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลย แต่ก็เชื่อว่าในหนังสือคงมีรายละเอียด มีเทคนิค มีลูกเล่นในการใช้แต่ละหมวกให้ได้ผลดีที่สุดอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ แน่นอนครับ คือที่เราคุยกันวันนี้มันเป็นแค่ภาพรวมกว้างๆ เนาะ ในหนังสือ Six Thinking Hats เองเนี่ย ดร. เดอโบโนจะลงลึกไปอีกเยอะเลยครับ ทั้งเทคนิคเฉพาะของแต่ละหมวก ลำดับการใช้หมวกแบบต่างๆ ที่เหมาะกับสถานการณ์ที่ต่างกันไป แล้วก็มีกรณีศึกษา มีตัวอย่างอีกเพียบเลย ค่ะ การได้อ่านทำความเข้าใจจากต้นฉบับเองเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจแก่นของมันจริงๆ แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้เต็มศักยภาพมากขึ้นครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเจ้าของแนวคิด ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการคิดระดับโลกโดยตรงด้วย งั้นก็สรุปแล้วว่า แนวคิดหมวกคิด 6 ใบนี้ ถึงจะดูเรียบง่าย แต่จริงๆ แล้วมีพลังมากเลยนะคะ ในการช่วยจัดระเบียบความคิดของเรา เปลี่ยนมุมมอง ลดความขัดแย้ง แล้วก็ดึงศักยภาพของกลุ่มออกมาได้เต็มที่จริงครับผม ก่อนจะลากันไป ผมอยากจะลองฝากคำถามให้ไปลองคิดกันเล่นๆดูนิดนึงครับ ๆ ได้เลยค่ะ ว่ามาเลยค่ะ ลองนึกดูว่าถ้าหากในการคุยครั้งหน้า หรือตอนที่ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ย ลองตั้งใจจริงๆ ที่จะเลือกใช้หมวกสีใดสีหนึ่งแค่สีเดียวเท่านั้น ตลอดการคุยหรือการคิดนั้นเลยนะครับ คิดแบบผสมปนกันไปหลายๆหมวกพร้อมกันยังไงบ้าง ลองสังเกตตัวเองดูครับ อาจจะเจออะไรที่น่าสนใจก็ได้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ น่าลองเอาไปทำดูจริงๆ ขอบคุณมากนะคะที่วันนี้มาร่วมเจาะลึกเรื่อง Six Thinking Hats ด้วยกันค่ะ ยินดีครับผม สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ